ว่าดียามแรงๆมาเบิ่งน้ำท่วมสวนคือเก่ามันนี่เป็นหนองใหญ่น้ำวัดมันเด็กลอยหมดเลยฝนบ่ตกน้ำท่วมหินจันทร์อันตรายมากแต่เป่งๆอยู่น้ำท่วมอย่ามองคลิปเงาะมาได้มะพร้าวเห็นเลยอย่ามองเห็นทึกโตโอ้ลูกคนชื่อเลิกก่อนนะกาลง